อะไรที่ไม่มีลิขสิทธิ์บ้างเพื่อให้เป็นไอเดียในการลอกของตั้งต่อไปนี้ลอกได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ที่สับสนว่ามีหรือไม่มีอย่างเช่นสูตรอาหารเนี่ยก็ถ้าดูตามกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาหลายๆอย่างนะทั้งลิขสิทธิ์ทั้งเครื่องหมายการค้าอย่างเช่นกรณีร้านอาหารร้านหนึ่งที่ทำขนมปังชาเย็นเงี้ยเขาไปจดเป็นเครื่องหมายการค้าแต่ว่าอย่างอื่นมันไม่ได้คุ้มครองอย่างเช่นไอ้ตัวสูตรมันคือใครก็ทำขนมปังชาเย็นได้ที่พูดอย่างนี้ที่เขาตีเลยนะเขาบอกทำอร่อยได้เท่าหรือเปล่าก็โอเคก็ไปแข่งกันเรื่องอร่อยไงแต่ถามว่าแบบคนอื่นไปทำได้ไหมก็ไปทำได้